นี่น้ำตกขุนกรนะครับโอ้โหโคตรแรงอะไอ้ต้นสวยไล่สดไม่ได้ไม่มีขึ้นว่าอะไรเดินมาแต่บนหน้าข้างล่างน้ำเดี๋ยว โอ้ยอย่างสวยนะครับเฮ้ยอยากเล่นอะ มาถึงนี่แม่กูหายเหนื่อยเลยเฮีย เป็นไงครับสัมภาษณ์ครับความรู้สึกเดินมาที่1,400 เมตรนะครับเฮ้ยเจ๊ไปข้างล่างไปดูข้างล่าง ไปทางยิงก็ได้มาทางยิงก็ได้มาทางยิงก็ได้ เฮ้ยมีคลื่นเฉยเลยเฮ้ยเจ๊มีคลื่นอยู่โอ้ยังสวย เรียกตรงนี้น้ำเต็มเลยสัตว์เลย โอ้ละอองน้ำนะครับโอ้เปียกโทรศัพท์หมดแล้วเฮ้ยภาคเปล่าวะไม่ใช่หรอกโอ้โอ้ละอองน้ำอะเหมือนหมอกเลยอะ เย็นนะ เย็นแบบสบายมากเลยเนาะ ไม่ต้องเล่นน้ำอ่ะ